และใกล้ๆที่นี่นะคะก็ยังมีตลาดอ่อนนุชนะคะซึ่งมีจำหน่ายสินค้าหลายๆอย่างเลยค่ะเดินไปประมาณ100 เมตรนะคะก็จะถึงค่ะถ้าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนะคะสนใจอยากที่จะซื้อโรงแรมแห่งนี้นะคะทางเจ้าของนะคะก็เปิดขายในราคา390 ล้านบาทนะคะค่าโอนหรือว่าค่าใช้จ่ายในวันโอนนะคะก็จ่ายกันคนละครึ่งค่ะหรือถ้าสนใจจริงๆนะคะก็สามารถติดต่อมาสอบถามมาพูดคุยมาต่อรองราคากันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Embassador and Smart Fashion สุขุมวิท 19 กรุงเทพนะคะซึ่งเป็นร้านตัดสูตรชื่อดังนะคะอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าอโศกค่ะซึ่งเข้ามานะคะก็จะเจอห้างเทอร์มินอล 21 นะคะซอยสุขุมวิท 19 ค่ะเข้ามาในซอยนะคะประมาณ100 เมตรด้านขวามือนะคะก็จะเจอร้านตัดสูตรเลยนะคะสามารถที่จะนำรถเข้ามาจอดหน้าร้านได้นะคะทางร้านก็บริการตัดสูตรทั้งในและนอกสถานที่นะคะสามารถที่จะโทรมานัดจองล่วงหน้าหรือจะ walk in เข้ามาหน้าร้านก็ได้นะคะทางร้านบริการเป็นกันเองมากๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่ที่โรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทซึ่งโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะก็ตั้งอยู่เลขที่1933นะคะถนนสุขุมวิทแขวงพระโขนงเหนือนะคะเขตวัฒนากรุงเทพและโรงแรมแห่งนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆตลาดอ่อนนุชนะคะและโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะก็อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชแค่300 เมตรนะคะอยู่ห่างจากบิ๊กซีและโลตัสสาขาอ่อนนุชนะคะก็แค่ประมาณ300 เมตรเหมือนกันค่ะซึ่งโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะก็อยู่ใกล้ๆสาธารณูปโภคครบครันเลยทีเดียวค่ะตอนนี้นะคะหน้าโรงแรมก็มีป้ายประกาศขายให้เช่าโรงแรมแห่งนี้นะคะจำนวน45 ห้องพร้อมใบอนุญาตโรงแรมค่ะด้านหลังของพี่ซาร่านะคะที่รถขับผ่านมานะคะก็คือสะพานยูเทิร์นแยกอ่อนนุชนะคะเป็นถนนสุขุมวิทถัดไปนิดเดียวนะคะก็จะเป็นตลาดอ่อนนุชนะคะห่างจากโรงแรมแค่ประมาณ100 เมตรนะคะสามารถเดินไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยค่ะโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะก็มีจำนวนห้องทั้งหมดนะคะ45 ห้องในกันนะคะเป็นตึก5 ชั้นพร้อมลิฟต์โดยสาร1 ตัวค่ะตกแต่งภายในสไตล์โมเดิร์นนะคะสวัสดีค่ะคุณซาร่าสิริยินดีต้อนรับนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มาติดต่อเข้าพักที่โรงแรมนะคะเราก็มีรถตุ๊กๆไปรับค่ะสวัสดีค่ะโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวสิริจะพาคุณลูกค้าขึ้นไปดูห้องด้านบนนะคะเข้ามาด้านในนะคะก็จะเจอแผนกต้อนรับนะคะเป็นหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ด้านข้างก็จะเป็นมุมสบายๆนะคะสำหรับนั่งพักผ่อนภายในโรงแรมนะคะด้านข้างเมื่อก่อนเคยเลี้ยงปลานะคะตรงนี้ไปค่ะเดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูด้านในอีกช่วงหนึ่งนะคะทางขวามือนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบโปร่งโล่งสบายเลยนะคะด้านบนจะเปิดเป็นกระจกใสนะคะเพื่อที่จะรับอากาศรับแดดได้นะคะเดี๋ยวพี่ซาร่านะคะจะมีห้องตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณซาร่าสามารถใช้บริการโซนด้านล่างได้เต็มที่เลยนะคะแล้วถ้ามีอะไรให้สิริรับใช้ติดต่อสิริได้เลยนะคะขอบใจนะสิริเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาพี่ซาร่าขึ้นไปดูห้องชั้นบนหน่อยได้ไหมคะยินดีเลยค่ะคุณซาร่าเชิญด้านหน้าเลยนะคะลิฟต์ของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเชิญเลยค่ะคุณซาร่าเดี๋ยวสิริจะพาไปดูชั้น2นะคะคุณซาร่าเดี๋ยวสิริจะพาไปดูห้องตัวอย่างนะคะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะสิริเชิญค่ะนี่เลยนะคะเป็นห้อง205นะคะที่สิริเตรียมไว้ให้วันนี้นะคะเข้ามาด้านในนะคะคุณซาร่าก็จะมีเตียงนะคะ6 ฟุตลองเช็คดูนะคะว่าพอจะอยู่ได้ไหมคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะอยู่ทางด้านนี้มีตู้เย็น
สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้าตู้เย็นนะคะแล้วก็มีโคมไฟตรงหัวเตียงนะคะซึ่งสามารถที่จะปิดด้านนี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะคุณซาร่าแล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะก็จะมีทีวีนะคะซึ่งสามารถที่จะปรับช่องได้แต่ถ้าปรับไม่ได้ยังไงเรียกซิริได้นะคะจะมีเครื่องปรับอากาศนะคะส่วนฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะมีอ่างล้างมือมีกระจกนะคะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝาบัวอาบน้ำนะคะคุณซาร่าที่นี่สะดวกสบายมากเลยนะคะเดี๋ยวซาร่าจะรีวิวให้นะคะเพราะว่าที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะมีทั้งตู้เย็นทีวีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ตู้เซฟนะคะซึ่งหลายๆที่เนี่ยไม่มีตู้เซฟให้ซาร่าเก็บเครื่องเพชรถ้าเกิดว่าวันหลังคุณซาร่ามากับเพื่อนๆมากับแก๊งนะคะก็สามารถที่จะพักห้อง2เตียงแบบนี้ได้นะคะห้องนี้นะคะก็เป็นห้องเตียงคู่นะคะสามารถมาพักกับเพื่อนๆได้ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะสิรินะคะขอแจ้งนะคะว่าโรงแรมนี้นะคะมีทั้งหมด45ห้องนะคะสูง5ชั้นพร้อมลิฟต์โดยสาร1ตัวค่ะตกแต่งภายในนะคะสไตล์โมเดิร์นพร้อมที่จอดรถสวนหย่อมด้านข้างนะคะมีรถตุ๊กๆสำหรับบริการลูกค้าด้วยนะคะภายในห้องพักนะคะก็จะตกแต่งไว้ครบครันเลยค่ะมีทีวีเครื่องทำน้ำอุ่นตู้เย็นตู้เซฟแล้วก็อื่นๆนะคะแล้วก็แต่ละห้องนะคะก็จะมีม่านสำหรับเปิดรับลมรับแดดได้ด้วยค่ะราคาค่าบริการที่นี่นะคะก็ห้องละ 1,500 บาทถึง 2,500 บาทค่ะโรงแรมคลาสสิกของเรานะคะก็ตั้งอยู่เลขที่1933ถนนสุขุมวิทนะคะแขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพค่ะซึ่งโรงแรมนะคะก็ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชแค่300เมตรเท่านั้นเองค่ะและก็ห่างจากบิ๊กซีและโลตัสสาขาอ่อนนุชนะคะประมาณ300เมตรเหมือนกันนะคะลูกค้าสามารถเดินไปจับจ่ายใช้สอยง่ายๆเลยค่ะและใกล้ๆที่นี่นะคะก็ยังมีตลาดอ่อนนุชนะคะซึ่งมีจำหน่ายสินค้าหลายๆอย่างเลยค่ะเดินไปประมาณ100เมตรนะคะก็จะถึงค่ะถ้าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนะคะสนใจอยากที่จะซื้อโรงแรมแห่งนี้นะคะทางเจ้าของนะคะก็เปิดขายในราคา390ล้านบาทนะคะค่าโอนหรือว่าค่าใช้จ่ายในวันโอนนะคะก็จ่ายกันคนละครึ่งค่ะหรือถ้าสนใจจริงๆนะคะก็สามารถติดต่อมาสอบถามมาพูดคุยมาต่อรองราคากันก่อนได้นะคะเพราะว่าทางโรงแรมของเรานะคะก็เปิดขายพร้อมกับใบอนุญาตโรงแรมนะคะหากท่านผู้ชมคนไหนนะคะสนใจอยากจะเป็นเจ้าของกิจการโรงแรมหรืออยากจะเช่าทำกิจการต่อนะคะก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะเบอร์098นะคะ7935696นะคะเป็นเบอร์ของคุณแซมนะคะสามารถที่จะติดต่อคุณแซมเพื่อที่จะคุยเงื่อนไขแล้วก็ต่อรองราคากันได้เลยค่ะที่พี่ซาร่ามาพักที่โรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทวันนี้นะคะก็ดูรีวิวจาก Google มานะคะซึ่งทุกคนนะคะที่อยากมาทำกิจการต่อหรือว่าอยากจะมาซื้อที่นี่กิจการโรงแรมที่นี่นะคะก็สามารถที่จะดูรีวิวใน Google ก่อนได้นะคะพี่ซาร่านะคะเข้ามาพักที่โรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทได้นะคะก็เพราะว่ารีวิวใน Google เองนะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะอยากเป็นเจ้าของกิจการโรงแรมไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ5ชั้นพร้อมลิฟต์1ตัวห้องพักจำนวน45ห้องนะคะสามารถดูรีวิวใน Google ก่อนได้ว่าที่นี่เคยสวยเจ้าของนะคะอยากขายเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะอยากส่งต่ออยากให้วัยรุ่นยุคใหม่ๆนะคะมาดำเนินกิจการต่อนะคะสำหรับคนที่มีไฟนะคะถ้าดูคลิปนี้แล้วอย่าช้านะคะรีบโทรเข้ามาติดต่อกันเลยค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะ
สนามไดกอล์ฟ 42 TF นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมแค่ 2.2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โรงพยาบาลสุขุมวิท 65 นะคะ ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเอกมัย ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมนะคะ แค่ประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ คอนโด DU Light at On-Nuss Station นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมแค่ 800 เมตรเท่านั้นค่ะ ตลาดอ่อนนุชนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมแค่ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ วิทยาลัยอาชีวเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมแค่ 200 เมตรนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะก็อยู่ห่างจากโรงแรมของเราแค่3กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่3นะคะก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมแค่ 2.4 กิโลเมตรนะคะวัดมหาบุตรหรือว่าวัดแม่นาคนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ 1.4 กิโลเมตรค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปสาระสำคัญนะคะเจ้าของโรงแรมแห่งนี้นะคะก็เปิดขายโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะซึ่งตึกนี้นะคะก็มีจำนวน5ชั้นจำนวน45ห้องนะคะพร้อมลิฟต์โดยสาร1ตัวค่ะโรงแรมนะคะตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะสภาวะแวดล้อมนะคะวันนี้พี่ซาร่าได้ถ่ายให้ทุกๆคนดูเป็นบางส่วนนะคะซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะก็เคยเปิดให้บริการนะคะราคา 1,500 บาทถึง 2,500 บาทต่อคืนนะคะสามารถติดตามรีวิวได้ใน Google นะคะโดยพิมพ์คำว่าโรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทใน Google นะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นรีวิวมาให้เราดูค่ะที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่เลขที่ 1933 ถนนสุขุมวิทนะคะแขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพนะคะราคาขายนะคะเจ้าของเปิดขายในราคา390 ล้านบาทนะคะสามารถมาพูดคุยต่อรองราคากันได้ค่ะถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยเบอร์098นะคะ793 5696ค่ะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโรงแรมดีๆที่นี่สุขุมวิทค่ะสำหรับท่านที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ฝากคลิปตรงซอยลาซาน43ไว้ด้วยนะคะสามารถที่จะไปดูรีวิวตรงนั้นได้นะคะสำหรับท่านไหนที่มองหาที่ดินสุขุมวิทอยู่ค่ะ